วันนี้น้องพอมาดูกิ้งกือครับฝนตกหนักมันก็เลยหาอะไรมาทำให้มันอุ่นในการมาหลบฝนที่บ้านน้องพอมันมาเกาะที่กระบอกเงิน